จูนขอโชว์สเต็ปการนวดผ้าไปหอมแม่ทองมาไปนะคะความน่ารักน่าเอ็นดูของนางคนนึงก็นอนกระดิกหางคนนึงก็นวดผ้าแล้วเดี๋ยวก็มาหอมมาจุ๊บกันส่งความน่ารักก่อนนอนค่ะ